1 คูละพันหน่วยที่10คุณได้เบียร์ 1,000 บาทหน่วยที่11คุณได้เบียร์ 1,000 บาทเรามีสาย1 เพหน่วยที่12กัน 1,000 บาทหน่วยที่13กัน 1,000 บาทหน่วยที่14กัน 1,000 บาทหน่วยที่15กัน 1,000 บาทนี่คือที่เกิดขึ้นกับคุณในเบื้องต้น 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000คุณได้ 8,000นะคุณได้ 8,000เสร็จแล้วคะแนนนี้มันส่งขึ้นข้างบนครับเทคนนี้เซอร์1 โกมันส่งไม้คนไอ้หน่วย8คุณ1 โกส่งไม้หน่วย4คุณ1 โกหน่วย2คุณ1 โกเหมือนกันกลายเป็นว่าหน่วยที่4คุณมีด้านซ้ายขวาของหน่วยที่4นะด้านซ้ายอยู่1 2ด้านขวาอยู่1 2ของหน่วย4นี้ของหน่วย4นี้นะกลายเป็นหน่วย4นี้ได้ 2,000 สาย2ขวา2ได้ 2,000 หน่วย5ก็ได้ 2,000 เรามีสาย2ขวา2เหมือนกันหน่วย6ก็ได้ 2,000 เรามีสาย2ขวา2หน่วย7ก็ได้ 2,000ด้วยละ 2,000 เหมือนกันพอเป็นหน่วยที่2หน่วยที่2ของคุณมันกันแล้วมีด้านซ้ายอยู่1 2 3 4นี่ด้านซ้ายนะอยู่ตาเส้นนี้อยู่4พอตาเส้นนี้ก็1 2 3 4เพราะฉะนั้นหน่วย2จ่าย4ขวา4หน่วย2ได้ 4,000 หน่วย2ได้ 4,000 หน่วย3ก็เหมือนกันกับ1 2 3 4เหมือนกันไอ้นี่ก็1 2 3 4ได้ 4,000 เหมือนกันเอาหน่วยที่1อันนี้หน่วยที่1หน่วยที่1คือหน่วยนี้นะ16 โกที่คุณได้มาอยู่ด้านนี้จะ1 2 3 4 5 6 7 8 โกอยู่ด้านนี้จะ1 2 3 4 5 6 7 8 โกสาย8กว่า8หน่วย1ได้ 8,000 ได้ 8,000 สรุปคุณมีรายได้จันทร์ที่1คุณได้ 8,000 จันทร์ที่2คุณก็ได้ 8,000 จันทร์ที่3 4,000 4,000 2 คนคุณก็ได้ 8,000พอจันทร์ที่1คุณก็ได้ 8,000 นี่คือผลงานคุณในวันนี้นะครับผลงานในวันนี้คุณได้ 8,000 อยู่4จันทร์4 8 3 2 32,000นะครับได้32,000แต่ถ้ามาบอกการทำงานจริงๆในข้อเท็จจริงเรา5 คนมาต่อแต่เฉพาะหน่วยข้างหลังเท่านั้นนะครับจริงๆอาจจะในข้อเท็จจริงเลยชวนคนนี้ไม่ใจซื้อถ้ามัก400 อาทิตย์แล้วมาชวนคนนี้มาชวนคนนี้แต่บังเอิญในคนนี้ซื้อขึ้นมาซื้อแต่คนนี้ผลงานมันกระส่งขึ้นมานี่คือการลงไล่ด้วยธุรกิจแบบของพี่น้องแบบของผมนะแบบของพวกเราไล่คนมันจะอยู่กันแบบนี่คือระบบนี้จ่ายมาแล้วเนี่ยเมื่อน้องส้มเกียรตอนนี้บางวันก็50,000บางวันก็70,000บางวันก็80,000นะนี่คือที่แกได้เราแกลงไว้7ด้วยธุรกิจตอนนั้นแต่ผมลงไว้15นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราเข้าใจระบบนี้หรือเอาผมสมมุตินะที่สมมุตินะที่ว่าถ้าคุณลงไป15แบบนี้นะลงไป15แบบนี้ฟังคุณไปถึงพบคน2 คนเมื่อไหร่ที่ผมพบตรงนี้ผมพบ1 คนไอ้น้องถักลานปีตักย่างยนต์วันนั้นน้องถักลงไป15เหมือนผมซื้อไป15 โกคะแนนน้องถักได้17,000เหมือนกันวัดเบียร์น้องถักได้แต่ผลงานผมตรงนี้ผมได้15ตรงนี้ผมก็ได้15ตรงนี้ผมก็ได้15ตรงนี้ผมก็ได้15เพราะมันส่งขึ้นบนอย่างส่งกันเป็นคนบนผมแล้วเสร็จแล้วพอน้องถักลงไปผมแนะนำผีอุทิศในลาดโนดอุทิศผ่านนิดนั่นแหละที่น้องท้าไม่ยกขึ้นไปเดี๋ยวใจเนี่ยผีทิศยันทาราก็ลงไป15เหมือนกันลงไป15พอ15นี่ผีทิศก็ได้17,000ค่าบัญชีแกแต่ผลงานผมได้ตรงนี้15คะแนนนี่ก็ได้15นี่ก็ได้15นี่ก็ได้15พอหน่วยนี้ผมได้15สาย15กว่าจับคู่กัน15คู่ผมได้15,000ผมได้15,000นะพออยู่มาวันหนึ่งผมพบกับนั้นออกปังตรีอบอาสาสุจริตปังตรีไปธนาคารทหารไทยเก็บตามผมมาทำอะไรผมหลายฟังเสร็จพี่อ๋องพี่เศร้ามีปัญหาสุขภาพอยู่พี่อ๋องคนเลยว่าแต่พี่พบกันเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอยู่พี่อ๋อซื้อไปชุดหนึ่งก้อนไปให้พี่อ๋องกินพอพี่อ๋องกินแล้วดีขึ้นพี่อ๋อมาปิก15พอ15นี่ครับคะแนนมันก็ส่งมาในธุรกิจตรงนี้ก็คือ15ส่งมาตรงนี้ก็คือ15
ส่งมาตรงนี้ก็คือ15และตรงนี้ถึงเป็นศูนย์แล้วกับ15สาย15กว่า15ที่ไปจากปีออฟตรงนี้ส่งขึ้นมาไม่หลังนะแต่เด็กผม15นี่เด็กไปจากหนองผักผีตักยานยนต์กับข้องผีออฟไปจับคูกันน้อยที่ซ่องป้อมได้มือหน้านะครับป้อมได้มือหน้านั่นเลยนี่แหละเดียวจริงๆกันผีตักนี่มาจับคูกับอุทิศยิงแล้วนะผีตักมาจับคูอุทิศใจมือหน้าไปยิงแล้วซึ่งพอมาวันนี้ผีตักมาจับคูกับออฟทิ้งแล้วจับคูออฟใจน้อยซ่องไปมือหน้าเราซึ่งพอเมย์ยายผมเนี้ยอยู่บ้านตรงข้ามนี่กินเสร็จแกกินยุงเด็บเราพุ่งคว้าไปกินรอบมาบ้านจะดีขึ้นแกวันนี้แกก็ให้ทำมักไม้คนอายุแกเก่าชุดผมมาได้นมเสร็จนมมาถึงสมัครผมต่อจากไว้นี้พ่อแม่ยายผมสมัคร15ปุ๊บแกได้17,000คะแนนส่งมาตรงนี้ก็คือ15ส่งมาตรงนี้ก็คือ15ส่งมาตรงนี้คือ15ส่งมานี่ก็15วันนี้ผมมี15เดี๋ยวจะผีติดรออยู่ข้างนี้ในหน่วยที่3อันนี้ของแม่ปรากฏว่าเอาผีติดเนี้ยมาจับกับแม่สายว่าหน่วยที่3หลับมือ15,000มือ15,000เสร็จแล้วข้องผีข้องแม่กับข้องผีออฟนี่ข้องผีออฟนี่ข้องแม่ไปจับครูวันที่เราในหน่วยที่1ได้มือหน้ากันวันนี้ได้3มื้อวันนี้ได้3มื้ออันเลยผมบ่เห็นบันนั้นเลิกเรียนเป็ดเลิกเรียนเป็ดตาปันดีนี่ครับคือแข่งกันดาราเขาเป็นปันดีแล้วจ่ายมาแล้วเป็นเวลา14 ปีนี่ปีที่15แล้วยังตาเล่แบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกระจายบางเบียมเอามาแต่ไหนได้แบบนี้ที่เราระมัดคนเดียวจ่ายเขาเดียวเท่านี้ลงทุนครั้งเดียวเท่านี้จบเท่านี้นั่นเท่าไรใช่ไหมก็ไม่แต่บางกราบนี้ซึ่งพอเรามีไล่หน่วยธุรกิจปันดีนะพอไล่หน่วยธุรกิจปันดีพอเราอีซื้อกินซื้อชายในครอบครัว